ขวามือเส้นหน้าโรงพักเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วส่วนซ้ายมือนี่ตลาดเก่าเรานะนี่ตลาดเก่าเรานะนี่ตลาดเก่าเป็นแบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเป็นแบบนี้แล้วครับพี่น้องน้ำกำลังไหลเข้าเต็มเลยตลาดสีชนเผ่าของเราโอ้โหนี่เรือเตรียมพร้อมให้บริการประชาชนค่ะ